พักเหนื่อยแป๊บดูน้ำตกกันดีกว่าสวนทุเรียนนะครับเนี่ยแตกยอดใหม่แล้วทุเรียนรอใส่ปุ๋ยแตงนี้ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับมาดูน้ำตกกันนี่ต้นไม้บังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันลงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วข้างล่างมันเป็นหญ้าเป็นเหวมีเพิ่งหักเมื่อปีที่แล้วไว้ลูกเยอะระบบน้ำประปาสูงหมดน้ำจากน้ำตกเนี่ยครับนี่เป็นไม่ใช่โอเคมีดูแค่นี้ไปละทำงานต่อ